โทรศัพท์ในมือคุณกำลังโกหกคุณอยู่ไม่ใช่เรื่อง Signal ไม่ใช่เรื่องแบตเตอรี่แต่เรื่องเวลาทุกครั้งที่คุณเปิด Google Maps ขึ้นมาระบบ GPS ที่ทำงานอยู่เบื้องหลังนั้นต้องใช้สมการที่อัลเบิร์ตไอน์สไตน์เขียนไว้เมื่อ120 ปีที่แล้วเพื่อแก้ไขความผิดพลาดที่เกิดขึ้นทุกวันถ้าไม่มีการแก้ไขนั้นแผนที่บนโทรศัพท์จะวางตำแหน่งคุณผิดไปหลายกิโลเมตรต่อวันทำไมเพราะนาฬิกาบนดาวเทียม GPS เดินเร็วกว่านาฬิกาบนพื้นโลก38ไมโครวินาทีต่อวันและนั่นคือปริศนาที่เราจะไขในคลิปนี้ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ Unknown Files วันนี้เราจะพูดถึงสิ่งที่ฟังดูเป็นไปไม่ได้เวลาเดินไม่เท่ากันสำหรับทุกคนในจักรวาลนี้ไม่ใช่ทฤษฎีบนกระดานไม่ใช่นิยายวิทยาศาสตร์แต่เป็นความจริงที่พิสูจน์ได้วัดได้และซ่อนอยู่ในอุปกรณ์ที่คุณใช้ทุกวันเริ่มจากคำถามที่ดูง่ายมากครับเวลาคืออะไรคนส่วนใหญ่ตอบว่าเวลาคือสิ่งที่นาฬิกาวัดและมันเดินไปข้างหน้าเรื่อยๆเท่ากันทุกที่ในจักรวาลสมเหตุสมผลมากครับแต่ผิดทั้งหมดเลยปี 1905 อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์นักฟิสิกส์อายุ 26 ปีที่ตอนนั้นยังทำงานเป็นเสมียนในสำนักงานสิทธิบัตรที่เมืองเบิร์นประเทศสวิตเซอร์แลนด์ตีพิมพ์บทความที่เปลี่ยนความเข้าใจของมนุษยชาติเรื่องเวลาและอวกาศไปตลอดกาลหัวใจของทฤษฎีสัมพัทธภาพพิเศษของเขาคือความจริงหนึ่งข้อความเร็วแสงคงที่เสมอไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนเคลื่อนที่เร็วแค่ไหนหรือมองจากทิศทางไหนแสงเดินทางด้วยความเร็ว 299,792 กิโลเมตรต่อวินาทีเสมอฟังดูธรรมดาครับแต่ผลที่ตามมานั้นไม่ธรรมดาเลยลองนึกภาพดูครับคุณอยู่บนรถไฟที่วิ่งด้วยความเร็วสูงมากบนรถไฟมีไฟฉายตั้งอยู่บนพื้นส่องแสงขึ้นไปกระทบลูกบอลที่แขวนอยู่บนเพดานแล้วแสงสะท้อนกลับลงมาสำหรับคุณที่นั่งอยู่บนรถไฟแสงเดินทางขึ้นตรงๆแล้วลงตรงๆระยะทางสั้นมากแต่สำหรับคนที่ยืนอยู่ข้างรางดูรถไฟวิ่งผ่านเขาเห็นแสงเดินทางเป็นรูปสามเหลี่ยมเพราะรถไฟเคลื่อนที่ไปด้วยในขณะที่แสงเดินทางขึ้นลงแสงของทั้งสองคนคือแสงเดียวกันแต่คนข้างทางเห็นแสงเดินทางไกลกว่ามากถ้าความเร็วแสงเท่ากันทั้งคู่แต่ระยะทางที่แสงเดินทางต่างกันมีสิ่งเดียวที่สามารถต่างกันได้เวลาของคนบนรถไฟเดินช้ากว่าเวลาของคนข้างทางยิ่งรถไฟวิ่งเร็วเท่าไหร่ความต่างยิ่งมากขึ้นปรากฏการณ์นี้เรียกว่า time dilation หรือการยืดออกของเวลาแต่ที่น่าตกใจกว่านั้นความเร็วไม่ใช่สิ่งเดียวที่ทำให้เวลาเดินช้าลงแรงโน้มถ่วงก็ทำได้เช่นกันในปี 1915 ไอน์สไตน์ตีพิมพ์ทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไปซึ่งบอกว่าแรงโน้มถ่วงคือการบิดโค้งของการอวกาศวัตถุที่มีมวลมากจะบิดการอวกาศรอบตัวมันเองเหมือนลูกบอลหนักๆที่วางบนแผ่นยางยืดและในพื้นที่ที่การอวกาศบิดโค้งมากเวลาเดินช้าลงนั่นหมายความว่าคนที่อยู่ใกล้ใจกลางโลกเวลาเดินช้ากว่าคนที่อยู่บนยอดเขาเอเวอเรสต์เล็กน้อยเพราะแรงโน้มถ่วงแรงกว่าและดาวเทียม GPS ที่อยู่สูงขึ้นไป 20,000 กิโลเมตรอยู่ในแรงโน้มถ่วงที่อ่อนกว่ามากดังนั้นเวลาของมันเดินเร็วกว่าพื้นโลกแต่ในขณะเดียวกันดาวเทียมก็วิ่งด้วยความเร็ว 14,000 กิโลเมตรต่อชั่วโมงซึ่งทำให้เวลาของมันเดินช้าลงจากผลของความเร็ว2เอฟเฟกต์หักล้างกันบางส่วนแต่ผลสุทธิคือนาฬิกาบนดาวเทียม GPS เดินเร็วกว่านาฬิกาบนพื้นโลก38ไมโครวินาทีต่อวัน38ไมโครวินาทีฟังดูน้อยมากครับแต่ถ้าไม่แก้ไขข้อผิดพลาดสะสมวันละ10กิโลเมตรใน1สัปดาห์ GPS จะผิดพลาดถึง70กิโลเมตรระบบนำทางทั้งโลกจะพังทลายดังนั้น NASA จึงต้องโปรแกรมการแก้ไขค่าตามไอน์สไตน์ไว้ในดาวเทียมทุกดวงก่อนปล่อยขึ้นสู่อวกาศทุกครั้งที่คุณเปิด Google Maps ทฤษฎีของไอน์สไตน์กำลังทำงานอยู่เบื้องหลังแต่ถ้าเวลาเดินช้าลงได้แสดงว่าเราสามารถเดินทางไปอนาคตได้จริงๆใช่ไหมครับใช่ครับและมันไม่ใช่นิยายวิทยาศาสตร์ปี 2016 สกอตต์ เคลลี่นักบินอวกาศ NASA กลับถึงโลกหลังจากใช้ชีวิตบนสถานีอวกาศนานาชาติครบ340วันเขาเดินทางรอบโลกด้วยความเร็ว 28,000 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเมื่อนักวิทยาศาสตร์เปรียบเทียบนาฬิกาของเขากับนาฬิกาของพี่ชายฝาแฝดมาร์ค เคลลี่ที่อยู่บนโลกตลอดผลออกมาว่าสกอตต์
อายุน้อยกว่ามาร์ค5มิลลิวินาที5มิลลิวินาทีเล็กน้อยมากครับแต่มันพิสูจน์ว่าเวลาของสกอตเดินช้ากว่าเวลาของมาร์คจริงๆตลอด340วันนั้นเขาเดินทางไปสู่อนาคตแล้วแค่เพียง5มิลลิวินาทีแต่ถ้าเราสามารถเดินทางด้วยความเร็วใกล้แสงความต่างจะไม่ใช่มิลลิวินาทีอีกต่อไปลองคิดดูครับถ้ายานอวกาศสามารถเดินทางด้วยความเร็ว 99.9% ของความเร็วแสงและบินออกไปยังดาวที่อยู่ห่างออกไป4ปีแสงแล้วกลับมาในมุมมองของคนบนโลกการเดินทางไปกลับใช้เวลาประมาณ8ปีแต่สำหรับนักบินในยานเขาจะรู้สึกว่าผ่านมาเพียงแค่ไม่กี่เดือนเขาออกเดินทางตอนอายุ30กลับมาตอนอายุเพิ่มขึ้นเพียงไม่กี่เดือนแต่ลูกที่อายุ5 ขวบตอนที่เขาจากตอนนี้อายุ13 ปีแล้วเขาไม่ได้หลับไม่ได้ถูกฟรีซไม่ได้ทำอะไรพิเศษแค่เดินทางด้วยความเร็วสูงมากแต่เวลาของเขาเดินช้ากว่าเวลาของลูกที่บ้านนี่คือการเดินทางข้ามเวลาที่ฟิสิกส์อนุญาตครับแล้วทำไมเราถึงยังทำไม่ได้ปัญหาไม่ได้อยู่ที่ฟิสิกส์บอกว่าเป็นไปได้ปัญหาอยู่ที่พลังงานการเร่งวัตถุที่มีมวลให้เข้าใกล้ความเร็วแสงต้องการพลังงานมหาศาลขึ้นเรื่อยๆแบบไม่มีที่สิ้นสุดยิ่งเร็วยิ่งต้องการพลังงานมากและยิ่งเข้าใกล้ความเร็วแสงความต้องการพลังงานก็เข้าใกล้ค่าอนันต์กำแพงที่กั้นเราไว้ไม่ใช่กฎฟิสิกส์แต่คือวิศวกรรมและพลังงานณวันนี้มนุษยชาติยังไม่มีเทคโนโลยีที่จะสร้างพลังงานระดับนั้นได้แต่ก็อย่าลืมว่าเมื่อ120 ปีที่แล้วก็มีคนที่บอกว่ามนุษย์จะไม่มีทางบินได้เช่นกันและสุดท้ายคำถามที่หลายคนอยากรู้มากที่สุดครับถ้าไปอนาคตได้แล้วกลับมาอดีตได้ไหมฟิสิกส์บอกว่าไม่ครับ Time Dilation อนุญาตให้เราเดินทางไปอนาคตได้เพราะเราแค่ทำให้เวลาของเราเดินช้าลงเมื่อเทียบกับคนอื่นแต่เวลายังคงเดินไปข้างหน้าเสมอการย้อนกลับไปอดีตต้องการให้เวลาเดินถอยหลังซึ่งขัดกับกฎธรรมชาติขั้นพื้นฐานทั้งเรื่อง causality และ entropy ที่บอกว่าจักรวาลเดินไปในทิศทางเดียวเท่านั้นเวลาเดินไปข้างหน้าเสมอสำหรับทุกคนแค่บางคนเดินเร็วกว่าบางคนและถ้าคุณคิดว่าเรื่องนี้แปลกพอแล้วยังมีคำถามหนึ่งที่นักฟิสิกส์ยังตอบไม่ได้ครับทำไมเวลาถึงต้องเดินไปข้างหน้าเท่านั้นสมการของฟิสิกส์ส่วนใหญ่ทำงานเหมือนกันทั้งไปข้างหน้าและถอยหลังแต่เวลาในโลกจริงไม่เป็นแบบนั้นทำไมยังไม่มีใครตอบได้ฝากกดไลค์กดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดแฟ้มลับที่เราจะเปิดในตอนต่อไปขอบคุณที่ดูจนจบครับแล้วเจอกันใหม่ที่ Unknown Files